สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับการคัดตัวทีมชาติไทยหมากรุกกัมพูชาในวันสุดท้ายแล้วนะครับมีผู้ผ่านเข้ารอบจำนวน16คนวันนี้เราจะหาเพียงแค่8คนเท่านั้นด้วยระบบน็อกเอาท์แข่งกัน2ใน3แผ่นใครชนะได้ติดทีมชาติทันทีส่วนผู้แพ้ตกรอบก่อนรับชมเกมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้ำมันตรามาวินยาแก้ไอตราอาเปเช่แป้งโยคีในรัศมีวงกลมซุ้มหมากรุกไทยบุรพาพยัคฆ์ซุ้มหมากรุกไทยสวนปณีและซุ้มหมากรุกไทยเทพบุตรรอสักครู่นะครับวันนี้มันแน่นอนเกมนี้เป็นการพบกันระหว่างอาจารย์น้อยกับอาจารย์น้อยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นแผ่นที่2แล้วพอดีผมบันทึกไว้ไม่ทันนะครับในช่วงต้นเกมนะครับก็เข้าสู่ปลายเกมเลยนะครับผลจะเป็นอย่างไรเราติดตามดูได้นะครับ
าก่อนแค่นี้ไปโหวตเอาเข้าเสมอไปลงไปได้ด้วยทำการขอนับได้ไหม ทำไม่ได้ครับ ได้ เพราะเหลือ3 ตัว 3 ตัวนี่เหลือ4 ทำเป็นละสิบผมนับสี่ ตัวไม่ได้ เ
เกมนี้ก็ออกเสมอกันนะครับ แต่ด้วยกติกาหมากรุกกัมพูชานะครับถ้าเสมอกันให้ดูที่เวลาใครเหลือเยอะคนนั้นก็จะชนะไปนะครับซึ่งในเกมนี้ก็เท่ากับว่าอาจารย์น้อยนะครับชนะแล้วก็ได้เป็นทีมชาติไทยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ